คุณกำลังรับฟัง Business Today Podcast You are listening Business Today Podcastสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะเข้าสู่รายการ Future of Money ค่ะวันนี้นะคะก็จะเป็นหัวข้อที่เรียกว่าใกล้ตัวหลายๆคนนะคะสำหรับใครที่จะเตรียมนะคะวางแผนการเงินสำหรับวัยเกษียณนั่นเองค่ะวันนี้มีข้อระมัดระวังอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณแก๊ปกันเลยละกันนะคะสวัสดีคุณแก๊ปค่ะสวัสดีครับค่ะเป็นยังไงบ้างทำไมถึงเลือกหัวข้อเรียกว่าใกล้ตัวเราเหมือนกันนะใกล้เกษียณแล้วหรือยังไงนะครับยังไม่ใกล้นะครับจะคิดว่าเราอายุเยอะกันนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องเตรียมตัวไปก่อนถูกต้องครับคือบางคนบอกว่าฉันจะอายุน้อยมันจะเป็นต้องวางแผนหรอกไม่ใช่นะครับคือไม่ใช่ว่าจะเกษียณอีก5ปีแล้วมาวางแผนไม่ใช่นะครับต้องวางแผนตั้งแต่เริ่มมีรายได้เลยหรือว่าเริ่มจบมาแล้วทำงานเลยเนาะต้องวางแผนเลยนะครับเรามาดูความน่าวิตกกังวลดีกว่านะครับมีการจัดอันดับล่าสุดนะครับโดยดัชนี Melbourne Mercer Global Pension Index นะครับก็มีการสำรวจระบบการบำนาญของ37ประเทศนะครับโอ้โหประเทศไทยเราน่ายินดีอยู่อันดับสุดท้ายโอ้โหน่ากลัวมากนะครับ37เหรอคะ37ประเทศเราอยู่ที่สุดท้ายเลยนะครับคือระบบบำนาญการเกษียณเนี่ยค่อนข้างมีปัญหานะครับปัญหาอุปสรรคเนี่ยที่เขาแสดงข้อวิตกกังวลเนี่ยคือประเทศไทยมีหนี้สินภาคครัวเรือนเยอะเกินไปสูงอย่างต่อเนื่องสูงมาหลายปีแล้วนะครับพอเรามีหนี้มากขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าอัตราการออมเงินเนี่ยมันก็ต้องต่ำลงเพราะว่าเราก็ต้องเอาเงินเนี่ยไปใช้ในการใช้จ่ายหนี้สินไงไปจ่ายหนี้ก่อนนะครับจริงๆหนี้ครัวเรือนเนี่ยมันโตไป10 ปีแล้วนะครับถ้าจำกันได้เมื่อก่อนมันจะมีโครงการบ้านหลังแรกรถคันแรก XXX หลังแรกๆครับเพิ่งจะไม่หมดเลยนะครับก็เชิญให้คนมาเป็นหนี้นะครับเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นใช่ไหมที่ทำให้คนเป็นหนี้สะสมเนี่ยบางคนไม่พร้อมนะแต่ว่าเฮ้ยมีโปรโมชั่นดอกเบี้ยถูกรีบมาซื้อรถมาอะไรก่อนเพราะตอนนั้นก็โปรโมชั่นมันจูงใจอ่ะมันเป็นหลังวิกฤตเศรษฐกิจนะครับปี5051รัฐบาลก็อัดฉีดนะครับก็ให้ภาคอสังหานะครับก็มีการกระตุ้นขึ้นแล้วก็ค่ายรถยนต์นะครับมีคนซื้อรถนะครับแต่ทีนี้มันก็เลยส่งปัญหาในเวลาต่อมานะครับตอนนี้เนี่ยรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนของคนไทยนะครับมันอยู่ที่ 26,000 กว่าบาทแต่หนี้สินนี่ปาเข้าไป 167,000 อันนี้ต่อครัวเรือนใช่ไหมต่อครัวเรือนนะครับคือค่อนข้างเยอะมากหลายเท่าเลยนะครับใช่แล้วก็ข้อวิตกเนี่ยนะครับคือเครื่องมือในการออมเพื่อการเกษียณนะครับก็จะมีกองทุนประกันสังคมกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการกบข.กองทุนสำรองเลี้ยงชีพของบริษัทเอกชนประสิทธิภาพไม่เพียงพอที่ทำให้คนไทยเนี่ยเกษียณได้สบายใจยังไงคะช่วยขยายความคำว่าประสิทธิภาพไม่เพียงพอหน่อยอันนี้ไม่นับประเด็นเรื่องของสังคมผู้สูงอายุที่เราก็พูดถึงกันมานานแล้วนะครับจำนวนแรงงานเราเนี่ยลดลงเพราะว่าเราเกิดน้อยลงผู้สูงอายุในจำนวนเพิ่มขึ้นนะเรียกว่าพูดง่ายๆว่าคนจ่ายเงินเข้ากองทุนประกันสังคมเนี่ยน้อยลงแต่มีคนรอใช้เยอะขึ้นนะครับเพราะว่าการเราเกิดน้อยลงนะครับแต่ยุคก่อนๆเนี่ยที่เป็นยุคเบบี้บูมเมอร์นะครับที่ต้องมีลูกเยอะๆอะไรเงี้ยทำให้เป็นคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าเราเนาะในปัจจุบันนะครับก็จะต้องเป็นภาระที่กองทุนประกันสังคมเนี่ยหรือกบข.ที่ต้องมีการจ่ายอยู่นะครับทีนี้เราพูดถึงประเด็นเรื่องของความตกกังวลใช่ไหมครับเพราะว่าถ้าเรามาดูโครงสร้างของกองทุนที่เป็นเพื่อการเกษียณนะครับไม่ว่าจะประกันสังคมหรือเป็นอะไรก็ตามแต่นะครับส่วนมากแล้วเนี่ยเขาจะเอาเงินเนี่ย 80% ไปลงทุนในพวกพันธบัตรรัฐบาลพันธบัตรรัฐวิสาหกิจนะหุ้นกู้เอกชนนะพวกนี้ครับซึ่งแล้วไปลงทุนในหุ้นนี่เพียงแค่20%ทีนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเรากำลังอยู่ในยุคของดอกเบี้ยขาลงหรือว่าดอกเบี้ยเนี่ยโอกาสขึ้นน้อยและทีนี้การที่ดอกเบี้ยทั่วโลกเนี่ยมันอยู่ในระดับต่ำเนี่ยทำให้ผลตอบแทนจากพันธบัตรมันก็ต่ำเข้าไปอีกนะครับแต่ว่าความต้องการใช้มันเยอะนะครับมันไม่สอดคล้องกันเลยไม่ตรงโลจิกสักเท่าไหร่นะครับอันนี้คือความน่ากังวลนะครับเพราะว่าหุ้นเนี่ยก็มีการปันผลก็จะได้สัก 3-4% แต่ว่าถ้าเป็นพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยเผลอๆอาจจะไม่ถึง 1% นะครับอันนี้คือข้อวิตกกังวลทำให้ทางสำนักงานที่หน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องอย่างกลต.ก็เอามาเชิญให้กับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยก็มีการเพิ่มสัดส่วนลงทุนในหุ้นเยอะขึ้นหน่อยนะครับแต่ว่าก็น่าค่อนข้างวิตกกังวลเพราะว่าคนไทยยังกลัวที่จะลงทุนในตลาดหุ้น
เพราะมันก็ผันผวนได้ตลอดเวลาแล้วมันมีปัจจัยมาแทรกแซงแต่ว่าจริงๆแล้วจริงๆถ้าเรามองการลงทุนในตลาดหุ้นระยะยาวนะจริงๆแล้วก็สร้างผลตอบแทนที่ดีนะจริงๆแล้วลงทุนหุ้นไทยนะครับ7ปีย้อนหลังเนี่ยได้เป็น 100%เพียงแต่ว่าเราไปโฟกัสกับปีต่อปีปีนี้ขาดทุนปีนี้กำไรนิดเดียวนะซึ่งจริงๆแล้วมันผิดหลักของการลงทุนใช่ไหมนะครับอันนี้คือเพื่อการเกษียณคือเรามองกันเป็นหลัก20-30 ปีนะครับอย่าไปโฟกัสเนี่ยปีต่อปีนี้ขาดทุนน่ะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สิ่งที่น่าด้วยตกนะค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเนี่ยมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับที่ DRI เนี่ยก็มีการเปิดเผยนะครับว่าปี2550เนี่ยค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพที่รัฐอุดหนุนเนี่ยนะครับรัฐมันอยู่ที่ประมาณ 13% ของงบประมาณนะครับคิดเป็นตัวเลขเนี่ย400,000 ล้านบาทต่อปีนะครับแต่ว่า15ปีข้างหน้าเนี่ย TDI เขาคาดการณ์ว่านะครับค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพคนไทยเนี่ยมันอาจจะพุ่งเข้าไปแบบเป็นล้านบาทจากเดิมที่เป็น400,000 ล้านเป็นหลักล้านบาทนะครับแต่ประเด็นเกือบ2เท่าใช่แต่ว่ารายรับของภาครัฐเนี่ยมันจะโตเพื่อ cover ได้หรือเปล่าโอ้นี่เป็นคำถามอันนั้นก็ไม่สามารถจะไปตอบได้นะแต่ว่ามันเราเองเนี่ยแหละที่วิตกกังวลเพราะจะเป็นเจนต่อไปที่อาจจะอยู่ถึงที่ต้องอยู่ถึงนะครับใช่เพราะว่าจริงแล้วภาครัฐเนี่ยเขาก็มีกฎเกณฑ์นะคือเขาต้องคุมหนี้สาธารณะเนี่ยต้องไม่ให้เกิน 60% ของ GDP ตอนนี้อยู่ประมาณ40ก็ยังห่างเยอะนะครับแต่ว่าถ้าต้องไปกู้หนี้มาเพื่อที่จะเป็นสวัสดิการให้กับคนไทยเรื่องของค่ารักษาพยาบาลเรื่องของประกันสังคมอะไรพวกนี้ครับนะอันนี้ก็ไม่รู้ว่าหนี้สาธารณะเราเนี่ยจะเยอะขึ้นมากน้อยแค่ไหนดังนั้นเราควรที่จะเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่ตอนนี้อย่าหวังใช้เงินภาครัฐเนาะนะครับแล้วก็โอ้โหมีอีกประเด็นหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของต้นทุนการเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกปีที่ดินใช่ไหมราคาที่ดินราคาคอนโดมิเนียมนะครับสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับมีข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็เราบอกว่าเนี่ยตั้งแต่ปีช่วงพีเรียดนะครับปี2556ถึง2561เนี่ยอัตราค่าจ้างแรงงานไทยรวมโบนัสกับ OT แล้วนะรวมหมดแล้วนะครับโตเนี่ยปีละ 1.82% โอ้โห 1.82% นะคะฟังให้ดีนะคะแต่ว่าราคาคอนโดมิเนียมนะครับที่คนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นเจ้าของนะครับโตปีละ 6.25% ไม่ทันกันนะครับห่างไกลกันเหลือเกินหลายเท่าเลยนะครับเรียกว่ารายได้เพิ่มเท่านี้นะครับแต่ว่าไปไม่สามารถไป cover กับค่าเช่าค่าผ่อนคอนโดนี่มันสูงขึ้นนะครับส่วนราคาบ้านแล้วก็ที่ดินเนี่ยโตช้าหน่อยก็เพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละ 2.97% นะครับแต่ว่าก็ไม่พออยู่ดีนะครับแต่ว่าย้อนกลับไปเนี่ย10 ปี 5 ปีก่อนหน้านั้นนะครับปี2550ถึง2555เนี่ยอัตราค่าจ้างแรงงานไทยเนี่ยมันเพิ่มขึ้นปีละ 6% ก็ยังสูงนะครับส่วนราคาคอนโดมิเนียมเนี่ยโตปีละ 6% 6.76% มันก็ยังบาลานซ์กันมันใกล้เคียงกันนะแต่ตอนนี้เนี่ย5 ปีย้อนหลังที่ผ่านมาเนี่ยมันตามกันไม่ทันแล้วนะครับแล้วผมเชื่อว่าภาระของคนไทยโดยเฉพาะคนที่มีรายได้ส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องเป็นการผ่อนบ้านใช่พอรัฐในการผ่อนบ้านมันเยอะเนี่ยแล้วจะไปเก็บออมเงินยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างน่าวิตกกังวลอยู่ยิ่งคนมีครอบครัวมีลูกนะคะคุณผู้ฟังค่าเทอมค่าใช้จ่ายในแต่ละวันนี่ก็หนักเอาการอยู่เหมือนกันนะแล้วแบบนี้มันจะมีเงินออมได้ยังไงอะนะครับก็อันนี้เนี่ยภาครัฐก็ต้องลงมาช่วยนะครับก็ทางกลต.เนี่ยก็บอกว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยของภาคบริษัทเอกชนเนี่ยนะครับก็จะมีการเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในหุ้นเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าตลาดหุ้นถ้าเรามองการระยะยาวเนี่ยยังไงก็สร้างผลตอบแทนที่ดีนะครับก็หยุดอันนี้ก็เป็นเรื่องคนไทยเองก็ต้องปรับวิธีคิดด้วยนะครับก็อย่าให้ลองเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะที่มีการลงทุนในหุ้นที่เยอะขึ้นนะหรือไปซื้อ LTF อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับก็ลองเราต้องแบ่งเงินอย่างมีระเบียบวินัยนะครับมันก็พื้นฐานก็คือเรื่องของการออมนั่นแหละนะครับมีเรามีหนี้เพิ่มขึ้นแต่ว่าอย่าให้เพิ่มสัดส่วนการลงทุนด้วยนะเพราะว่าในระยะยาวเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีการใช้เงินเพื่อการเกษียณโอเคแหละเท่าที่คุณแกพูดก็อาจจะเน้นหนักไปในกลุ่มของคนที่มีรายได้ค่อนข้างประจำไม่ว่าจะเป็นข้าราชการเองก็ดีที่มีกองทุนกบข.แล้วก็แม้กระทั่งพนักงานเอกชนที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของแต่ละบริษัทแต่ว่าถ้าเกิดในสัดส่วนของคนที่เรียกว่าพ่อค้าแม่ค้าละกันหรือว่าหาเช้ากินค่ำเนี่ย
มันจะพอมีโอกาสออมยังไงได้บ้างกองทุนต่างๆจริงๆแล้วอย่างลำบากไหมประกันสังคมจริงๆก็จ่ายเองได้นะนะครับก็ประกันตัวเองนะครับแต่ว่ามันก็จะมีประเด็นเรื่องของกองทุนออมแห่งชาตินะครับที่ก็ผลักดันกันอยู่นะครับตรงนี้ก็เป็นโอกาสสำหรับคนที่รายได้ไม่สูงมากเพราะว่าก็หลัก100 บาทก็เป็นสมาชิกได้นะฮะแล้วก็ภาครัฐนี่ก็จะมีการอุดหนุนช่วยด้วยนะครับก็ต้องรอดูไว้ว่านโยบายนี้จะเกิดขึ้นได้เมื่อไหร่นะครับที่สำคัญก็คือการวางแผนการเกษียณอย่ามองปีต่อปีอย่างที่คุณแก๊ปบอกนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในรูปแบบไหนก็ตามอยากจะให้มองระยะยาว 20-30 ปีแน่นอนเราได้เงินก้อนใช้แบบสบายๆแล้วก็ต้องเริ่มณวันนี้เลยใครที่ไม่เริ่มก็เริ่มสำหรับนะครับคนที่เป็นวัยทำงานนะครับก็เริ่มคิดตั้งแต่ตอนนี้เลยหลังจากที่ฟังเราเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจริงๆมันก็มีให้เลือกออมมากมายนะคะหลายรูปแบบก็ยังไงลองเข้าไปเซิร์ช Google ได้เยอะแยะหรือเซิร์ชในเว็บไซต์ Business Today ได้ค่ะก็เข้าไปติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะกับเว็บไซต์ businesstoday.co ของเรานะคะเอาล่ะวันนี้ก็ถือว่าน่าจะได้ความรู้นะคะเบื้องต้นเกี่ยวกับการวางแผนเกษียณนะคะอย่างไรเพื่อที่จะให้ถึงฝั่งฝันนะคะส่วน EP นี้ก็คงหมดแค่นี้ก่อนเดี๋ยว EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะก็คงต้องกลับมาติดตามกันนะคะวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Business Today Podcast นะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ในหัวข้อถัดไปสวัสดีค่ะ